รงแรมแล้วค่ะนี่ป้าจิ๋วถึงโรงแรมแล้วโอ้ยอยากเขียวจังเลยป้าจิ๋วโอ้โหกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยมโอ้ป้าจิ๋วคิดถึงลักกี้เหรอลูกฮะป้าจิ๋วคิดถึงลักกี้เลยเหรอคะ